ลองนึกภาพสถานการณ์ที่มันเอ่อค่อนข้างจะหย้อนแย้งที่สุดในโลกการลงทุนดูนะครับ ค่ะ สมมุติว่าเราเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเมกะเทรนด์โลกเลย อย่างพวกเทคโนโลยี AI อะไรแบบเนี้ย ใช่คือสินค้าเป็นที่ต้องการสุดๆไปเลย ใช่ครับ ทุกคนพูดถึงคุณในฐานะหุ้นที่มีมูลค่าตามราคาตลาด หรือ Market Cap เนี่ยใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทย ครองสัดส่วนเกือบ 10% ของทั้งตลาดเลยนะ แต่ว่าความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ ราคาหุ้นของคุณเนี่ยกลับร่วงหล่นลงมาจากจุดสูงสุดกว่า30%โห ลงมาลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย ใช่ครับ แถมกำไรไตรมาสล่าสุดยังออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้มหาศาลเลย ท่ามกลางภาวะที่อัตราส่วน PE หรือราคาต่อกำไรเนี่ยมันพุ่งทะลุ110เท่าไปแล้ว 110 เท่านี่คือตึงมากเลยนะ แบบตึงสุดๆครับ คำถามคือในเมื่อภาพใหญ่มันดูดีขนาดนั้นเนี่ยทำไมราคาถึงร่วงหนัก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือทำไมนักลงทุนหรือพวกสายเก็งกำไรเนี่ยถึงไม่ยอมแพ้แต่กลับหันมาจับจ้องเครื่องมืออย่าง DW01 เพื่อหาจังหวะทำกำไร ทั้งในขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลย พร้อมกับการจำกัดความเสี่ยงด้วยพลังของอัตราทดไปในตัว น่าสนใจมากค่ะ ครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้เนี่ยเราจะมาแกะรอยกันครับว่าหุ้นยักษ์ใหญ่อย่างเดลต้ากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ แล้วเราจะวางกลยุทธ์รับมือกับความผันผวนนี้ได้ยังไงบ้างครับ คือความย้อนแย้งที่คุณเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ มันคือเสน่ห์แล้วก็เป็นความท้าทายที่สุดของตลาดทุนเลยนะ ยังไงครับ คือถ้าเราวิเคราะห์ในมุมของการใช้เครื่องมือเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคนถึงหันมามองตัว DW01 แทนที่จะเข้าไปซื้อหุ้นแม่โดยตรง ใช่ครับ เพราะหุ้นแม่ก็ดูน่าจะปลอดภัยกว่าไหม ลองคิดตามตัวเลข PE ที่110 เท่าที่คุณพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครับผม ในทางปฏิบัติเนี่ยมันหมายความว่าถ้าบริษัทเขาทำกำไรได้เท่าเดิมไปเรื่อยๆเนี่ยคุณต้องถือหุ้นตัวนี้นานถึง110 ปีเลยนะคะ โห110 ปี ใช่ค่ะถึงจะคุ้มทุนที่เราจ่ายไปเพื่อซื้อหุ้นในวันนี้ คือส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้เลยนะ แบบนั้นเลยค่ะ ในขณะที่ถ้าเราไปดูค่าเฉลี่ย PE ของกลุ่มอุตสาหกรรมพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศเนี่ย เขาซื้อขายกันอยู่แค่ระดับ 15.9 เท่านั้นเองค่ะ 15.9 กับ110นี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า ราคาหุ้นแม่ในกระดานตอนนี้เนี่ยมันถูกอัดฉีดด้วยความคาดหวังระดับพรีเมียมที่แบบสูงมากๆ การใช้เงินก้อนใหญ่เข้าไปซื้อหุ้นแม่ในจังหวะที่ valuation หรือว่ามูลค่ามันตึงตัวขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการแบกรับความเสี่ยงมหาศาลเลยค่ะ โอ้โห พอเทียบ110 เท่ากับ 15.9 เท่าแบบนี้เนี่ย เห็นภาพความตึงเครียดของราคาเลยครับ ใช่ไหมล่ะคะ แปลว่าตลาดเขามองว่าหุ้นตัวเนี้ยคืออนาคตของอุตสาหกรรมแบบ 100% เลย ซึ่งผมว่ามันนำมาสู่ประเด็นที่น่าสงสัยมากๆเลยนะ ยังไงคะ คือผมไปดูตัวเลขผลการดำเนินงานล่าสุดครับ ตัว EPS หรือว่ากำไรต่อหุ้นในไตรมาสล่าสุดเนี่ย มันร่วงลงไปถึง 32.9% เลยนะ โอ้โห ร่วงแรงอยู่นะคะ ใช่ครับ แถมยังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ในตลาดเขาคาดการไว้ตั้ง 32% ด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ถ้าเทรนด์ AI กำลังมาแรง Data Center ทั่วโลกก็แบบกำลังขยายตัวสุด ค่ะ ๆ แล้วทำไมตัวเลขบรรทัดสุดท้ายของบริษัทที่เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญ ถึงออกมาย่ำแย่ขนาดนี้ล่ะครับ มันย้อนแย้งกันหรือเปล่า เป็นจุดสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ คือถ้าเรามองแค่ตัวเลขกำไรที่ลดลงเนี่ย เราอาจจะตกใจถูกไหมคะ ใช่ครับ เห็นตัวเลขก็หนาวแล้ว แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปที่กลไกเบื้องหลังนะครับ ค่ะ เราจะพบว่านี่คืออาการที่ในโลกธุรกิจเขาเรียกว่า growing pains ครับ growing pains นะคะ ความเจ็บปวดจากการเติบโตเหรอ การเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ไปสู่ระบบจัดการพลังงานแบบ800 VDC เนี่ย เดี๋ยวขอสร้างนิดนึงครับ ค่ะ ได้ค่ะ ไอเทคโนโลยี800 VDC นี้มันสำคัญยังไงครับทำไมมันถึงกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญที่บริษัทระดับนี้ต้องยอมจ่ายหนักขนาดนี้ อธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วกันค่ะ คือรถยนต์ EV รุ่นก่อนๆเนี่ยเขามักจะใช้สถาปัตยกรรมไฟฟ้าแบบ400 โวลต์ 400 โวลต์ ซึ่งมันมีข้อจำกัดก็คือมันชาร์จช้า แล้วก็สายไฟในรถเนี่ยต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็หนักมาก นึกภาพตามออกครับ แต่พออุตสาหกรรมเขาขยับมาใช้800 โวลต์หรือไอตัว800 VDC เนี่ยกระแสไฟฟ้ามันจะไหลผ่านได้เร็วขึ้น
อ๋อก็คือชาร์จไวขึ้นถูกต้องค่ะชาร์จไวขึ้นความร้อนลดลง และที่สำคัญคือใช้สายไฟเล็กลง รถก็เบาลงวิ่งได้ไกลขึ้นด้วย โหข้อดีเพียบเลยนี่ครับใช่ค่ะ ซึ่งการจะทำระบบนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้ switching power supply ระดับสูงมากอืมๆ ที่มันทนกระแสไฟแล้วก็จัดการความร้อนได้ดีเยี่ยม ซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือเทคโนโลยีที่บริษัทนี้เขากำลังทุ่มทุนสร้างโรงงานใหม่ เพื่อที่จะผลิตมันออกมา อืมเริ่มเห็นภาพแล้วครับและแน่นอนค่ะว่าต้นทุนจากการเริ่มรับรู้ค่าเสื่อมราคาของพวกโรงงานผลิตแห่งใหม่พวกเนี้ยมันก็เลยมากดดันกำไรระยะสั้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอ๋อเข้าใจเลยครับแปลว่าที่กำไรหดตัวเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาขายของไม่ได้ใช่ค่ะไม่ใช่เลยแต่เป็นเพราะว่าเขากำลังแบบสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับอัปเกรดเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ในอนาคตต่างหากถูกต้องเลยค่ะแล้วเรื่องการตั้งสำรองล่ะครับผมเห็นมีตัวเลขการตั้งสำรองสินค้าคงเหลือสูงถึง800 ล้านบาทเลยนะตรงนี้มันสะท้อนเรื่องอะไรครับตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการชะลอการส่งมอบสินค้าค่ะอืมชะลอส่งมอบใช่คือในช่วงที่ supply chain ทั่วโลกเขากำลังปรับสมดุลกันอยู่เนี่ยบางครั้งชิ้นส่วนปลายทางหรือลูกค้าเขาอาจจะชะลอการรับของออกไปอ๋อพอของค้างสต็อกก็เลยต้องตั้งสำรองใช่ค่ะทำให้บริษัทเขาต้องตั้งสำรองมูลค่าสินค้าคงเหลือไว้ถึง800 ล้านบาทตามมาตรฐานบัญชีเลยหูย800 ล้านเลยนะค่ะซึ่งพอเราเอาค่าเสื่อมโรงงานใหม่มาบวกกับการตั้งสำรองก้อนนี้เนี่ยมันก็เลยไปกระแทกไอ้ตัวอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ให้หดตัวลงอย่างแรงในไตรมาสที่ผ่านมานี่เองค่ะสรุปก็คือพวกเขากำลังยอมจ่ายราคาของความเจ็บปวดในวันนี้เพื่อสร้างฐานการผลิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตนั่นเองสรุปได้เห็นภาพมากค่ะทีนี้พอภาพมันเป็นแบบนี้เนี่ยสถาบันการเงินที่เขาเป็นคนประเมินมูลค่าเขามองเรื่องนี้ยังไงครับเพราะว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยต้นทุนก็บานตะไทยเลยนะแต่อีกฝั่งก็คืออนาคตที่แบบสดใสสุดๆตรงนี้แหละค่ะคือความสนุกค่ะยังไงครับคือสถาบันการเงินชั้นนำส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้คำแนะนำเชิงระมัดระวังค่ะคืออยู่ในกรอบถือไปจนถึงปรับลดน้ำหนักการลงทุนคือไม่ได้บอกให้ซื้อเต็มที่ใช่ค่ะโดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยสถาบันที่เขาประเมินไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ312ถึง333 บาท300กว่าแต่ความพีคคืออะไรรู้ไหมคะอะไรครับการประเมินมูลค่าเนี่ยมันแตกออกเป็น2ขั้วอย่างสุดโต่งเลยค่ะ2ขั้วเลยเหรอครับใช่ขั้วแรกคือขั้วอนุรักษ์นิยมที่เขามองถึงแรงกดดันระยะสั้นเป็นหลักเขาให้ราคาเป้าหมายแถว244ถึง245 บาทเท่านั้นเองโอ้โหกดลงไปต่ำมากนะนั่นแต่ในขณะเดียวกันนะคะขั้วที่เขาเชื่อมั่นในอุปสงค์ของ AI ระดับโลกแบบสุดหัวใจเลยเนี่ยขั้วกระทิงเขามองทะลุไปถึง440ถึง450 บาทเลยทีเดียวค่ะโหแก็บมันกว้างมากถึง200 บาทเลยนะคะเดี๋ยวนะครับคือถ้าส่วนต่างการประเมินมูลค่าพื้นฐานมันห่างกันเป็นร้อยบาทขนาดนี้เนี่ยแปลว่าการใช้แค่ปัจจัยพื้นฐานมหามูลค่าที่แท้จริงสำหรับพวกนักเทรดระยะสั้นถึงระยะกลางมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับถูกต้องที่สุดเลยค่ะเพราะเราไม่รู้เลยว่าตลาดเขาจะเลือกเชื่อขั้วไหนในสัปดาห์นี้หรือว่าเดือนนี้ใช่ค่ะเมื่อปัจจัยพื้นฐานมันมีความขัดแย้งกันสูงแล้วก็มีช่องว่างขนาดนี้เนี่ยเราไม่สามารถพึ่งพามันเพื่อหาจังหวะเข้าทำแบบรายวันหรือรายสัปดาห์ได้เลยแล้วเราต้องทำยังไงครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเลิกเถียงกันเรื่องมูลค่าค่ะแล้วหันมาดูว่าเม็ดเงินจริงๆในตลาดเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่กราฟเทคนิคอลนั่นเองใช่เลยซึ่งนั่นก็คือการใช้กราฟเทคนิคอลมาเป็นเข็มทิศค่ะน่าสนใจครับถ้าเราดูกราฟโครงสร้างราคาระยะกลางและสั้นนะคะราคาหุ้นแม่เนี่ยปรับฐานจากจุดสูงสุดที่372 บาททิ้งดิ่งลงมาทดสอบโซนฐานราคาบริเวณ258 บาทเรียบร้อยแล้วค่ะลงจาก372มา258นี่ถือว่าลึกมากเลยนะครับลึกมากค่ะแล้วทำไมต้องเป็นตัวเลข258ครับคือมันมีนัยสำคัญอะไรหรือว่าเป็นแค่ตัวเลขกลมๆทางจิตวิทยาเฉยๆแล้วพวกสัญญาณชี้วัดอื่นๆอย่างตัว RSI เนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างครับในจังหวะนี้คือ258 บาทเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะคะอันกว่านั้นถ้าเราไปดูดัชนีความแข็งแกร่งสัมผัสหรือ RSI เนี่ยครับตอนนี้มันปรับตัวลงมาทดสอบโซนขายมากเกินไปหรือว่า oversold แล้วนะคะ
ตกโซนโอเวอร์โซล ใช่ค่ะดิ่งลงมาต่ำกว่าระดับ 40 แล้วค่ะ ช่วยขยายความคำว่าโอเวอร์โซลต่ำกว่า 40 ในมุมของจิตวิทยาตลาดให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับนักลงทุนที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่ ได้ค่ะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้เลยละกัน RSI ที่ต่ำกว่า 40 เนี่ย มันหมายความว่าความกลัวได้เข้าครอบงำตลาดจนถึงขีดสุดแล้วค่ะ อืม คนที่อยากจะขายหรือคนที่เขาทนขาดทุนไม่ไหวเนี่ย เขาได้ทยอยสาดของทิ้งออกมาจนแทบจะหมดมือแล้ว คือแรงขายมาเริ่มหมด ถูกต้องค่ะ แรงขายที่เคยกดดันมันเริ่มเหือดแห้ง ครับผม ซึ่งในทางสถิตินะคะ เมื่อแรงขายหมดไป แล้วราคาลงมาลึกจนถึงจุดที่แบบvaluation มันเริ่มกลับมาน่าสนใจเนี่ย มันมักจะเป็นจุดที่เกิดสัญญาณการดีดกลับทางเทคนิค หรือที่เรามักจะเรียกว่า technical rebound ได้ง่ายที่สุดค่ะ แต่ช้าก่อนนะครับ เมื่อทีคุณบอกว่านักวิเคราะห์สายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานไว้ที่ 244 ถึง 245 บาท ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าไอ้แนวรับ 258 บาทนี้เนี่ยมันเกิดรับไม่อยู่ แล้วราคารูดถงไปต่อเลยครับ เราจะทำยังไง ตรงนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญของการวางแผนเลย เราถึงต้องมีการกำหนดโซนระยะปลอดภัยสูงสุด หรือที่เรียกว่า margin of safety เอาไว้ค่ะ margin of safety ใช่ ซึ่งเราจะวางไว้ที่ 244 ถึง 245 บาท เดี๋ยวสังเกตไหมครับว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันไปบรรจบกับราคาเป้าหมายของขั้วอนุรักษ์นิยมพอดีเป๊ะเลย ใช่เลยค่ะ นี่แหละคือจุดที่เส้นกราฟเทคนิคอลกับตัวเลขพื้นฐานมันมาตัดกันพอดี โอ้โหพอดีเป๊ะ มันคือฟางเส้นสุดท้ายค่ะ ฝั่งเส้นสุดท้ายเลยนะ ถ้าราคาหลุดโซน 244 ถึง 245 บาทลงไปเนี่ย นั่นแปลว่าทั้งสายกราฟที่มองแนวรับ แล้วก็สายพื้นฐานที่มองมูลค่าต่ำสุด ครับ ต่างพร้อมใจกันยอมแพ้ค่ะ โอ้โห ถ้าเป็นงั้นจริงคงเทกันยับเลยนะครับ แน่นอนค่ะ มันจะเกิดแรงเทขายระลอกใหญ่เลย นี่จึงเป็นจุดวัดใจที่เราไม่ควรปล่อยให้หลุดโดยเด็ดขาด ชัดเจนมากครับ 244 คือเส้นแบ่งความเป็นความตายเลยนะ ค่ะ แล้วถ้าในกรณีที่แรงขายมันเหือดแห้งจริงๆ อย่างที่ RSI บอกแหละครับ แล้วราคามันเริ่มรีบาวด์ดีดกลับขึ้นไปเนี่ย มันจะพุ่งไปปะทะแนวต้านที่ตรงไหนครับ แนวต้านแรกที่จะเป็นเหมือนด่านทดสอบในการรีบาวด์นะคะ จะอยู่ที่โซน 277 ถึง 282 บาทค่ะ 277 ถ้าสามารถทะลุผ่านโซนนี้ไปได้เนี่ย พร้อมกับมีปริมาณการซื้อขายหรือวอลลุ่มเข้ามาสนับสนุนด้วยนะคะ ครับผม เป้าหมายถัดไปเนี่ยจะเปิดกว้างไปถึง 300 ถึง 330 บาทเลยค่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นสมรภูมิรบแบบชัดเจนมาก แนวรับแรก 258 จุดถอยหลังชนฝาหรือ margin of safety คือ 244 ส่วนแนวต้านด้านบนรออยู่ที่ 277 ค่ะ แผนชัดเจนมาก ทีนี้เราจะใช้อาวุธแบบไหนเข้าไปลุยในสมรภูมินี้ครับ เพราะว่าตอนต้นเนี่ยเราคุยกันไว้ว่า เราจะไม่เข้าไปซื้อหุ้นแม่ตรงๆ แต่เราจะใช้สเปคของ DW01 มาจับคู่กับกลยุทธ์แทน ใช่ค่ะ การใช้ DW01 เนี่ย มันทำให้เราออกแบบกลยุทธ์ได้หลากหลายมากๆเลยนะ ครับ เริ่มจากฝั่งที่คาดว่าราคาจะขึ้นหรือว่าฝั่งคอกันก่อนนะคะสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วแบบเล่นจบในวันหรือว่า Day Trade ครับผม เรามีซีรีส์ C2701 W ค่ะ ตัวนี้มันดียังไงครับ ตัวนี้เขามีอัตราทดจริงหรือตัว effective gearing เนี่ยสูงถึง 3.61 เท่าเลยนะคะ โห 3.61 เท่า แปลว่าถ้าหุ้นแม่ขยับ 1% DW ตัวนี้จะขยับประมาณ 3.6% ค่ะ แรงเอาเรื่องนะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีค่า sensitivity หรือความไวเนี่ยอยู่ที่ 0.70 ค่ะ ขอเจาะตรง sensitivity 0.70 นิดนึงครับ ได้ค่ะ คือในหน้ากระดานเทรดจริงๆ เนี่ย ไอ้ค่า 0.70 เนี่ย มันทำงานยังไงครับ มันหมายความว่าแบบพอหุ้นแม่ขยับ1ช่อง แล้ว DW จะขยับตามทันทีเลยไหม ไม่ทันทีเป๊ะในทุกๆช่องหรอกค่ะ เอาแล้วมันขยับยังไงครับ คือ sensitivity ที่ 0.70 เนี่ย หมายความว่าเมื่อหุ้นแม่ขยับขึ้น1ช่อง สมมติจาก 258 เป็น 259 นะครับ ใช่ค่ะ ราคา DW จะยังไม่ได้ขยับเต็มช่องนะ แต่มันจะแบบสะสมมูลค่าเพิ่มขึ้นมา 0.7 ส่วน ฮะ พอหุ้นแม่ขยับขึ้นอีก1ช่องรวมเป็น2ช่อง คราวนี้มูลค่า DW มันสะสมเป็น 1.4 ส่วนแล้ว เอามันเกิน1แล้ว ใช่ค่ะ มันถึงจะกระโดดข้ามช่องตามไปค่ะ เข้าใจละ พูดง่ายๆก็คือ ขยับตามแม่เกือบทุกช่องแหละครับ แต่ก็มีบางจังหวะที่อาจจะต้องรอให้แม่ขยับนำไปก่อนนิดนึงถึงจะกระโดดตามทัน ค
ลียร์เลยครับ เห็นภาพการขยับของราคาบนกระดานเลย ทีนี้ผมเห็นว่ามันมีอีกค่าหนึ่งก็คือ time decay หรือว่าค่าเสื่อมเวลา ตัวสำคัญเลยค่ะ ใช่ ซึ่งไอตัว C271W สำหรับ Day Trade เนี่ย มันลบอยู่ถึงลบ 1.21% ต่อวันเลยนะ อืม ทำไมมันโหดจังครับ แล้วถ้าผมเกิดอยากจะซื้อตัวเนี้ยแล้วถือแช่ไว้สัก 5 วัน เพื่อรอให้มันวิ่งไปชนเป้า 277 บาท มันจะเป็นอะไรไหมครับ ในเมื่ออัตราทดมันสูงตั้ง 3.6 เท่าเนี่ย น่าจะได้กำไรเยอะดีนะ โห เป็นความคิดที่อันตรายมากเลยนะคะ อ้าวเหรอครับ ใช่ค่ะ และเป็นจุดที่นักเทรดมือใหม่เจ็บตัวกันเยอะที่สุดเลย อืม คือต้องเข้าใจกลไกของไอ้ตัว time decay ก่อนค่ะ มันทำงานยังไงครับ มันทำงานเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ถูกวางทิ้งไว้กลางแดดค่ะ เห็นภาพเลย มูลค่าของมันจะละลายหายไปทุกวัน วันละ 1.21% เพียงแค่คุณถือมันไว้เฉยๆนะคะ โห แค่ถือเฉยๆ ก็เสียเงินแล้ว ใช่ สมมุติคุณถือไว้ 5 วัน แล้วหุ้นแม่ออกข้าง ไม่ยอมขยับไปไหนเลย ครับ มูลค่า DW ของคุณจะหายไปฟรีๆกว่า 6% แล้วนะคะ 6% นี่เยอะมากนะครับสำหรับการอยู่นิ่ง ใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินว่ารอบการรีบาวนี้อาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 วัน หรือเป็นการเล่นแบบสวิงเทรด ๆ ครับผม เราถึงต้องเปลี่ยนไปใช้ซีรีส์ T ฝั่ง call แทนค่ะ Series T มันต่างยังไงครับ อย่างตัว C2070T ตัวนี้นะคะ อัตราทดเขาอาจจะลดลงมาหน่อย เหลือประมาณ 2.51 เท่า ลดลงมาหน่อยนึง แต่มันมีค่า time decay ที่ต่ำมากค่ะ เพียงแค่ลบ 0.55% ต่อวันเท่านั้นเอง โอ้ ต่างกันเยอะเลยนะ การใช้ซีรีส์ T ก็เลยเหมือนกันซื้อเวลาหรือแบบเอาน้ำแข็งไปใส่ไว้ในกระติกเก็บความเย็นนะคะ อ่าฮะ ทำให้เราหายใจหายคอ แล้วก็รอรอบการฟื้นตัวได้โดยที่ไม่โดนกัดกินเงินต้นมากเกินไปค่ะ เคลียร์คัดมากครับ น้ำแข็งกลางแดดกับน้ำแข็งในกระติก เราต้องเลือกเครื่องมือให้มันตรงกับระยะเวลาที่เราตั้งใจจะเทรด ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดสถานการณ์มันเลวร้ายล่ะครับ ถ้าราคาหุ้นแม่มันหลุด 254 บาทลงมา เราอยากทำกำไรขาลง หรือแบบอยากทำเฮดจิ้งป้องกันความเสี่ยงพอร์ตหุ้นแม่ที่เรามีอยู่เนี่ย เรามีอาวุธฝั่งพุทธตัวไหนแนะนำบ้างครับ สำหรับฝั่งพุทธนะคะ เพื่อเก็งกำไรขาลงหรือป้องกันความเสี่ยง ซีรีส์ที่โดดเด่นเลยก็คือ P2611A ค่ะ ตัว P2611A นะครับ สเปคเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้เขาให้อัตราทดอยู่ที่ลบ 2.25 เท่าค่ะ อ่าฮะ แล้วก็มีความไวหรือ sensitivity เนี่ยค่อนข้างสูงถึง 0.79 เลย ไหวใช้ได้เลย ใช่ค่ะ ช่วยให้เราสร้างผลตอบแทนส่วนทางได้อย่างมีประสิทธิภาพเวลาที่หุ้นแม่มันร่วงลงมา ครับผม แต่สิ่งที่อยากจะไฮไลท์ตัวโตๆเป็นเหมือนป้ายเตือนภัยระดับสีแดงเลยนะคะ คืออะไรครับ กรุณาหลีกเลี่ยงซีรีส์ที่มันใกล้จะหมดอายุโดยเด็ดขาดค่ะ อ๋อ พวกใกล้หมดอายุ ใช่ อย่างเช่นซีรีส์ที่จะหมดอายุในเดือน 9 เนี่ย พวกนี้มีค่า time decay ที่แบบโหดเหี้ยมมากนะคะ ระดับลบ 20 ถึงลบ 35% ต่อวันเลยนะ โห ลบ 35% ต่อวันเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ การเข้าไปเทรดตัวพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่การลงทุนแล้วล่ะ มันคืออะไรครับ มันคือการถือระเบิดเวลาที่พร้อมจะตุ่มตามใส่พอร์ตคุณได้ทุกเมื่อเลยค่ะ โอ้โห ลบวันละ 30% นี้คือ ถือข้ามวันตื่นมาเงินหายเกือบครึ่งเลยนะครับ ห้ามยุ่งเด็ดขาดเลยแบบนี้ ใช่ครับ ต้องระวังมาก ทีนี้เรามาลุยตารางราคาจับคู่กลยุทธ์หรือตัว action plan กันดีกว่าค่ะ ขอแบบช้าๆ ชัดๆ ให้คนฟังเห็นเปอร์เซ็นต์ความคุ้มค่าของการเทรดรอบนี้เลยค่ะ ๆ ได้เลยครับ เรามาเริ่มที่แผนหน้าคอกันก่อนนะครับ ครับผม หน้าคอ สมมุติว่าหุ้นแม่ลงมาแตะแนวรับ 258 บาท แล้วเกิดมีแรงซื้อเด้งกลับ เราจะพิจารณาเข้าซื้อตัว day trade อย่าง C2701W ค่ะ ตัว day trade นะครับ ใช่ค่ะ ณ จังหวะที่หุ้นแม่ราคา 258 บาทนั้น ราคา DW มันจะอยู่ที่ 0.67 บาทค่ะ 0.67 บาท โอเค เราก็เข้าซื้อตรงนี้ล่ะค่ะ แล้วลุ้นให้หุ้นแม่มันรีบาวไปชนแนวต้านที่ 277 บาท อ่าฮะ แล้วพอหุ้นแม่ไปถึง 277 ปุ๊บ ราคา DW เราจะเป็นเท่าไหร่ครับ เมื่อหุ้นแม่ถึง 277 ราคา DW ของเราจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ 0.82 บาทค่ะ จาก 0.67 ไป 0.82 ใช่ค่ะ ซึ่งแปลว่าเราจะได้กำไรประมาณ 22% เลยนะคะ 22% โอ้โห ถือว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายที่หวานเจี๊ยบเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้ามันผิดทางเหรอครับ จุดหนีตายของเราคือตรงไหนครับ ถ้าผิดทางนะคะ เราต้องตั้งจุด stop loss ไว้ที่ตรง margin of safety ค่ะ
ก็คือที่ 244 บาท ใช่ค่ะ เมื่อหุ้นแม่หลุด 244 บาท ณ จุดนั้นราคา DW ของเรามันจะลดลงมาเหลือ 0.57 บาทค่ะ จาก 0.67 เหลือ 0.57 หรือคิดเป็นการขาดทุนประมาณ 15% ค่ะ อืม ถ้าเราเทียบความเสี่ยงหรือ risk ที่ 15% กับโอกาสทำกำไรหรือ reward ที่ 22% อ่าฮะ ถือว่าเป็น risk reward ratio ที่แบบคุ้มค่าที่จะเสี่ยงค่ะ เยี่ยมเลยครับ แผนฝั่ง call ชัดเจนมาก แล้วสำหรับแผนหน้าพุทธล่ะครับ เข้าออกตรงไหนดี สำหรับแผนฝั่งพุทธนะคะ สัญญาณเข้าซื้อจะเกิดได้ใน 2 กรณีค่ะ ครับผม กรณีแรกคือ กรณีแรกคือ หุ้นแม่หลุดแนวรับ 254 บาทลงมา อืม หรือกรณีที่ 2 คือ หุ้นแม่เด้งขึ้นไปชนแนวต้าน 282 บาท แล้วไม่ผ่านโดนตบตกลงมาค่ะ อ๋อ คือถ้าขึ้นไปชนแล้วร่วง ก็ดักพุทธเลย ใช่ค่ะ เราจะเข้าซื้อตัว P2611A สมมุติที่ราคา 0.63 บาทนะคะ 0.63 บาท จากนั้นเราก็ลุ้นเป้าทำกำไรเลยค่ะ เมื่อหุ้นแม่ไหลลงไปหาแนวรับลึกที่ 244 บาท อ่าฮะ ณ จุดนั้นราคา DW ฝั่งพุทธเราจะเป็นเท่าไหร่ครับ ราคา DW ฝั่งพุทธมันจะขยับขึ้นไปที่ 0.73 บาทค่ะ จาก 0.63 ไป 0.73 ใช่ค่ะ แต่ถ้าผิดคิว หุ้นแม่ดันเบรกทะลุแนวต้าน 282 บาทขึ้นไปได้แบบแข็งแกร่งเลยเนี่ย อันนี้ต้องเพ่นแล้ว ใช่ ต้องตัดขาดทุนทันทีค่ะ ซึ่งราคา DW มันจะเหลือประมาณ 0.45 บาทค่ะ อืม ฟังดูเหมือนเรามีแผนที่นำทางที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ ทั้งจุดเข้าจุดออกจุดตัดขาดทุนคำนวณเปอร์เซ็นต์มาให้เสร็จสับเลย ค่ะ แต่เอาเข้าจริง ๆ นะทำไมนักลงทุนจำนวนมากเนี่ย ถึงยังขาดทุนจากการเทรด DW อยู่อีกครับ ทั้งที่แบบตัวเลขมันก็บอกอยู่ทนโทษบนหน้าตารางขนาดเนี้ย อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ครับ เพราะสิ่งที่ยากที่สุดในการเทรดเนี่ย มันไม่ใช่การคำนวณหรอกค่ะ แล้วมันคืออะไรครับ แต่มันคือวินัยแล้วก็การจัดการอารมณ์ค่ะ อุ้ย เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ กฎเหล็กระดับระบบ หรือไอ้ตัว strict risk rules ของการเทรด DW เลยก็คือ ครับ คุณต้องจำไว้เสมอว่านี่คือเครื่องมือเก็งกำไรระยะสั้น ที่มีวันหมดอายุ อืม ไม่ใช่สินทรัพย์ที่คุณจะแบบซื้อทิ้งไว้แล้วภาวนาให้มันกลับมา สาย VI ใช้ไม่ได้กับตรงนี้ ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ดังนั้นเนี่ยตารางราคาที่เราวางแผนกันไว้ มันคือกฎหมายสูงสุดค่ะ กฎหมายสูงสุดเลยนะ เด็ดขาดเลยค่ะ คุณต้องโยนซ้ายตัดขาดทุนทันทีแบบไร้หัวใจเลยนะคะ อะไรหัวใจเลยนะครับ ใช่ เพราะถ้าคุณปล่อยให้ Time Decay มันทำงานร่วมกับการลดลงของหุ้นแม่เนี่ย โห เงินต้นของคุณมันจะละลายหายไปอย่างรวดเร็วมาก การรักษาวินัยตัดขาดทุนตามแผน คือสิ่งเดียวเลยค่ะ ที่จะปกป้องเงินทุนก้อนใหญ่ของคุณ ให้รอดพ้นจากความผันผวนนี้ได้ ผมชอบคำว่า โยนซ้ายแบบไร้หัวใจนะครับ มันคือความจริงที่สุดของการเทรดเลย ใช่ค่ะ คือตัว DW01 เนี่ยเขาถูกออกแบบมา เพื่อเป็นแว่นขยาย หรือเป็น amplifier ที่ช่วยแบบขยายผลกำไรจากวิสัยทัศน์ที่คุณมองเห็น แต่ไม่ได้มีไว้เป็นเครื่องมือให้เราดันทุรังในวันที่ตลาดมันไม่เป็นใจ ถูกต้องที่สุดค่ะ การยอมตัดนิ้วเพื่อรักษาแขนเนี่ยคือสุดยอดปรัชญาของนักเทรดที่อยู่รอดในระยะยาวครับ ใช่ค่ะ และถ้าเราแบบลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันสักนิดหนึ่งนะคะ ครับผม ภาพรวมของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่อยากจะฝากให้ทุกคนเอาไปคิดต่อ คำถามว่าอะไรครับ คือการที่บริษัทเขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดระยะสั้น ทั้งการทุ่มลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระดับ 800 VDC การตั้งสำรองสินค้าคงเหลือแบบมหาศาล หรือแม้แต่การต้องแบกรับค่าเสื่อมโรงงานใหม่ในวันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่จุดอ่อนนะคะ แต่มันอาจจะเป็นการขุดคูเมืองและสร้างเกราะป้องกันที่สูงลิ่ว เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งรายอื่นเข้ามาสู้ในตลาดนี้ได้ง่ายๆไงค่ะ จริงด้วย คำถามก็คือความเจ็บปวดในวันนี้เนี่ยจะกลายเป็นการสร้างอำนาจกึ่งผูกขาดหรือ monopoly ในตลาด power supply สำหรับ AI data center ทั่วโลกในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า โห เป็นมุมมองที่ทำให้เราแบบต้องกลับมาทบทวนกราฟใหม่เลยนะครับ ใช่ไหมล่ะคะ คือการที่กำไรเขาสะดุดในวันนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่การจ่ายค่าตั๋วเพื่อขึ้นไปนั่งแท่นผู้นำตลาดแบบถาวรในอนาคตก็ได้ ถูกต้องค่ะ และเมื่อวันที่ระบบนิเวศของ AI มันต้องการพลังงานไฟฟ้าระดับมหาศาลเพื่อไปหล่อเลี้ยง Data Center ทั่วโลกเนี่ย
อืม เมื่อวันนั้นมาถึงมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนี้ มันจะยังคงถูกกดทับอยู่ที่ขั้วอนุรักษ์นิยมที่ 244 บาท หรือว่ามันจะทะยานทะลุเพดานไปสู่ขั้วแห่งอนาคตที่ 450 บาท หรืออาจจะไกลกว่านั้นนะคะ ใช่ครับ หรืออาจจะไกลกว่านั้น นี่แหละคือโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนต้องไปหาคำตอบกันต่อด้วยตัวเองครับ ค่ะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยตราบใดที่มูลค่ามันยังคงแกว่งตัวอยู่ในสมรภูมิที่เราคุยกันมา เครื่องมืออย่าง BW01 และการมีวินัยที่เคร่งครัด จะเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดของคุณอย่างแน่นอนครับ ใช่ค่ะ วินัยสำคัญที่สุด ครับผมสำหรับการเจาะลึกข้อมูลสืบนี้เนี่ยหวังว่าทุกท่านจะได้ทั้งกลยุทธ์ แล้วก็กรอบความคิดที่นำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในกระดานเทรดนะครับขอบคุณที่ติดตามร่วมค้นหาความจริงไปกับเราครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน